วัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่สถานีแห่งนี้เป็นประจำนะครับวันนี้ก่อนอื่นครับก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมอยู่ในขณะนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการครองรักครองเรือนด้วยกันทุกท่านจากใจจริงของผมโอมอริยะและเจี๊ยบกัลยาณีผู้ร่วมดำเนินรายการค่ะครับพอได้เวลาเรามาเจอกันมาคุยกันนะครับเก็บสิ่งที่ท่านอยากจะรู้หรือเก็บสิ่งที่ท่านที่ยังไม่รู้หรือว่ามีสงสัยอะไรก็จดหมายเข้ามาถามได้ทั้งเรื่องของความรักหนุ่มสาวหรือเรื่องของคนที่มีครอบครัวถามได้ครับตามวัยที่ผมได้บอกไปแล้วผมก็ผ่านโลกมาทางนี้นี่ก็พอสมควรนะครับไม่ใช่เด็กหนุ่มๆอายุสัก3-40 หรือ 4-50 นะเหมือนคนอื่นไม่ใช่ครับอันนี้ก็อย่างที่เคยเรียนกับแฟนรายการไว้แล้วผมนักเกษียณมาเป็น10 ปีมากกว่าหลายครับตอนนี้ก็เลยบอกอายุจริงไปเลยตามที่ท่านหลายท่านที่เป็นแฟนรายการถามมาก็บอกไปเลยนะครับผมค่ะแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะในช่วงต้นรายการอยากได้รับจดหมายจากท่านผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมที่จะมีคำถามอะไรก็สื่อสารเข้ามาตามช่องทางที่เรามีขึ้นข้อความไว้นะคะในใต้คลิปรายการของเราถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมรับชมทาง YouTube หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ของเรานะคะของทางรายการเราหรือว่าในหน้าเพจของรายการศิลปะนะคะแต่ถ้าเป็นท่านที่ติดตามฟังทางสถานีวิทยุก็จะสามารถส่งคำถามมาได้ทั้งทางจดหมายแล้วก็จะเป็นทางไลน์ก็ได้นะคะก็เซฟเบอร์เมมเบอร์นี้ไว้ 0972313591 เบอร์ที่เราประกาศเป็นระยะนี่เมมไว้เลยนะคะเดี๋ยวมีไลน์เด้งขึ้นมาก็กดรับก็แล้วกันแล้วก็สื่อสารเข้ามากับทางเจ้าหน้าที่ของเราได้ตลอดจะเป็นเรื่องถามอะไรคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรเข้ามาก็สะดวกที่จะเข้ามาทางไลน์ก็เชิญได้นะคะหรือว่าทางจดหมายก็ดูที่อยู่ข้างกล่องผลิตภัณฑ์ของห้างขายยาจอมทองส่งถึงคุณโอมอริยะส่งถึงเจี๊ยบกัลยาณีก็จะได้นำมาตอบในรายการของเรานะคะวันนี้ตอบรับจดหมายฉบับแรกกันค่ะครับผมฉบับนี้มาจากคุณจอชลบุรีนะคะครับผมคุณจอชลบุรีเขียนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณโอมและคุณเจี๊ยบคะสวัสดีครับผมรายการครองรักครองเรือนติดตามฟังได้ความรู้ดีค่ะขอบพระคุณครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปวดท้องเวลามีรอบเดือนทุกเดือนเลยค่ะคุณโอมครับผมเวลาปวดมันจะปวดจนไปไหนไม่ไหวเลยแล้วก็มาชนิดที่เรียกว่าเป็นริ่มๆเลยค่ะครับผมเวียนศีรษะด้วยค่ะคุณโอมครับผมกินยาว่านมา4 เดือนแล้วเวลามีรอบเดือนก็กินสตรีจอมทองกระทุ้งนะคะแต่มันก็ยังปวดอยู่ค่ะหน้าตาก็มีฝ้าด้วยแล้วเวลามีรอบเดือนทำไมตรงทวารหนักเหมือนมีตุ่มปูดบวมแต่ไม่ปวดแบบนี้คือฤทธิ์สีดวงหรือเปล่าคะแล้วก็จะทำยังไงจะให้ได้หายปวดท้องเมนสักทีคะฉันอายุ43ค่ะลูกสาวก็เป็นเหมือนกันค่ะกินยาแก้ปวดท้องเมนทุกเดือนถ้ากินนานแล้วมันจะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่าคุณโอมครับผมลูกสาวอายุ19แล้วค่ะแล้วแม่ฉันก็ชอบเป็นลมในกระเพาะเรอโอกอยู่เรื่อยชวนจะต้องกินยาธาตุกี่เวลาคะแม่อายุ77แล้วค่ะครับผมแล้วก็มีฝามาเป็นแรงใจด้วยนะคะครับผมชอบปลอกหมอนกระเป๋ามีแล้วค่ะแล้วก็ลงชื่อจากคุณจอชลบุรีค่ะขอบคุณคุณจอชลบุรีนะครับที่เขียนมาถามได้ดีครับเป็นประโยชน์ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับผมค่ะในคำถามข้อแรกที่บอกว่าเรื่องของปวดท้องเวลามีรอบเดือนเนี่ยนะคะที่บอกว่าโหมาปวดจนไปไม่ไหวเป็นริ่มๆเวียนหัวกินยาว่านมา4 เดือนแต่ว่ายังเป็นอยู่เนี่ยนะคะก็ถามว่าจะทำยังไงถึงจะหายปวดท้องเมนได้อายุ43แล้วค่ะครับผมคือยังเป็นวันหนึ่งทานกี่เวลา3 เวลาหรือเปล่าผมต้องตั้งปัญหาถามไว้นิดหนึ่งนะไม่เป็นไรครับทานวันละ3 เวลาแล้วเวลามีประจำเดือนก็บอกกระทุ้งด้วยสตรีใช่ไหมใช่ค่ะใช่ไหมก็ถูกแล้วแต่ถ้ายังปวดอยู่อีกลองดูอีกสักเดือนหรือ2 เดือนนะถ้ายังปวดอีกเนี่ยผมว่าให้หมอตรวจภายในครับไปพบสูตินรีแพทย์ไปสูตินรีแพทย์ตรวจเลยครับอย่าไปอายหมอครับไม่ต้องอายครับรีบไปเลยครับเพื่อว่าจะมีอะไรที่ให้หมอช่วยดูแลดีกว่าที่เรามานั่งทานโดยแต่ถ้าหากว่ากินแล้วอาการปวดประจำเดือนที่เคยมีมาหนักๆนะครับปวดมากๆแล้วตอนนี้ค่อยๆเบาลงทุเลาลงอย่างนั้นก็ทานได้เรื่อยๆทานต่อไปครับเดี๋ยวมันก็จะหายเองแต่ถ้าหากว่ายังปวดหนักหน่วงอยู่เช่นเดิมไม่เบาเลยแสดงว่าภายในท่านไม่ปกตินะครับอันนี้ต้องบอกอย่างนี้อย่าไปตกใจนะครับว่าบอกภายในไม่ปกติแล้วกลัวอย่างงู้นกลัวนี่อย่าไปกลัวครับไปหาหมอเถอะครับนะครับหมอช่วยเราได้ครับผมใช่ค่ะแล้วก็บอกลูกสาว
ก็ปวดเหมือนกันลูกสาวอายุ19ปวดแบบคล้ายๆคุณแม่อย่างนี้แหละแล้วก็กินยาแก้ปวดท้องเป็นทุกเดือนกินนานๆมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ก็ถ้ากินนานๆก็ระงับปวดอย่างนี้มันไม่ได้รักษา ต้องให้ลูกสาวทานนะครับอายุ19แล้วครั้งกินเท่ากับคุณแม่เลยนะครับครั้งละ2 ช้อนโต๊ะวันละ3 เวลาแต่แล้วก็เวลามีประจำเดือนก็กระทุ้งด้วยยาสตรีจอมทองนะครับทานอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ทัก3-4 เดือนนะครับอาการทุเราลงไหมเดือนแรกถ้ามีอาการยังปวดอยู่นะครับไม่เป็นไรดูเดือนที่2นี้เวลากินยาตลอดทั้งเดือนไม่ใช่กินก่อนมีประจำเดือนนะครับถ้ามีอาการอย่างนี้กินทั้งเดือนเลยนะครับทั้งแม่ทั้งลูกกินทั้งเดือนเลยนะครับอาจจะเปลืองเงินนิดนึงพอถึงเวลามีประจำเดือนเรากระทุ้งด้วยยาสตรีจอมทองตรงนี้เองมาตอนแรกวันแรกอาจจะตึงปวดนะครับพอวันที่2อาการมันคลายลงเบาลงแสดงว่าเริ่มถูกจุดนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากินไปแล้ววันที่2เนี่ยกระทุ้งด้วยยาสตรีแล้วจอมทองแล้วเนี่ยมันยังมีอาการปวดนวมๆเหมือนกับวันแรกเลยเนี่ยครับถ้าเป็นอย่างนี้ติดต่อกันเดือนนี้พอหลังจากหมดประจำเดือนแล้วรีบไปหาหมอครับนะฮะมันอาจจะไม่มีสิ่งที่ผิดปกตินะครับแต่ถ้ามันทุเลาลงแสดงว่าเริ่มถูกกับโรคนะฮะถ้าไม่ทุเลาลงยาทานไม่ถูกกับโรคครับผมเนาะเดี๋ยวก็มีอีก2 ข้อเดี๋ยวเราตอบเลยหรือไปตอบเลยครับตอบเลยนะคะคือข้อนี้บอกว่าเวลามีรอบเดือนตรงทวารหนักจะมีตุ่มปูดบวมแต่ไม่ปวดอันนี้เรียกว่าเป็นลินสีดวงไหมคะคุณโอมไม่แน่มันจะเป็นออกมาไหมหรือเป็นก้อนไหมถ้าข้างๆนะยังสงสัยอยู่ถ้าข้างๆนี่อาจจะเป็นบานทะโลก็ได้บอกว่าตรงทวารหนักตรงทวารหนักนะครับบางอาจจะออกเรียกว่าอยู่ข้างๆโกงทวารหนักเนี่ยอาจจะเป็นลินสีดวงก็ได้นะครับก็ต้องระวังอย่าให้ท้องผูกนะครับถ้าหากว่าเราระวังเรื่องท้องผูกพยายามใหม่ๆอย่างนี้ก็อาจจะใช้ก่อนนอนนะครับลองใช้ยาถ่าย1 2 3ดูนะครับก่อนนอนแล้วดูเช้าที่มันเป็นยังไงบ้างแล้วหรือว่าก่อนที่จะมีประจำเดือนลองใช้ยาถ่ายดูนะครับก่อนนะครับอันนี้แล้วเวลามีแล้วอาการทุเลาลงไหมนะแล้วก็สุดท้ายเรื่องของคุณแม่อายุ77บอกว่าเป็นลมในกระเพาะเรือโอ๊กอยู่เรื่อยต้องกินยาธาตุกี่เวลาคะ3 เวลาก็ได้ครับเวลามีอาการโอ๊กก็ทานได้เลยไม่ต้องรอเวลา3 เวลาเพราะลมมันเกิดขึ้นนี่เรากินเข้าไปเพื่อไล่ลมกินแล้วอาจจะผายลมมากขึ้นหรืออาจจะเลอมากขึ้นก็ได้ไม่เสียหายอะไรครับรับรองกินมากก็เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่เองนะครับผมเอาละค่ะจะมาจากคุณจอชลบุรีเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปพักสักครู่ค่ะครับผมประจำเดือนมาไม่ปกติใช้ยาว่านชักมดลูกจอมใจมีทั้งชนิดน้ำและผงสกัดบรรจุแคปซูลอะไรน่ะยาธาตุจอมทองไงล่ะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องขับลมและเป็นยาบำรุงธาตุไม่ได้โม้นะยาธาตุจอมทองเป็นยาแผนโบราณมีทั้งยาธาตุจอมทองและยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา1 2 3ท้องผูกใช้ยาถ่าย1 2 3ปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยทาถูนวดด้วยยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองกล่องสีฟ้ามีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองครับยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองเจ้ายาหม่องสมุนไพรตราจอมทองเด้อครับยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองฮิครับสิ่งที่ดีมีประโยชน์จากผู้ประทำรายการก็ผ่านไปอย่าลืมกันนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยถ้าท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมดลูกหรือเกี่ยวกับรอบเดือนมาไม่ปกติอย่าลืมยาว่านชักมดลูกจอมใจมีประจำเดือนปวดเม็นดำมากระปิกระปรอยมาแล้วเป็นไข้ทับระดูทับไข้เหล่านี้ลองใช้ว่านชักมดลูกจอมใจดูถ้าเป็นตกขาวหรือบากขาวก็ลองใช้ดูวันละ3 เวลาขับจนกว่าจะแห้งแต่ว่าในขณะที่ทานยานั้นท่านต้องงดหน่อไม้อาหารทะเลของหมักดองครับถ้าสำหรับผู้ที่เป็นฤดูขาวหรือตกขาวนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยความเคารพมั่นใจครับว่ามันจะแห้งเร็วขึ้นนะครับอันนี้แล้วถ้าหากว่าคนที่อยู่ในวัยทองต้องการบำรุงผิวพรรณให้แลดูอ่อนกว่าวัยอะไรแบบนี้ก็วันละ2 เวลาเช้ากับก่อนนอนนะครับแต่ถ้าหากพ่อบ้านแข็งแรงอยู่3 เวลาสิครับแล้วจะรู้ว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะครับกินแล้วพอ3 เวลานี่ถ้าคนที่ไม่ใช่อยู่ในวัยทองก็อาจจะมีเสน่ห์ในเรือนกายเกิดขึ้นผิวพรรณดีขึ้นอะไรดีขึ้นแล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวท่านไหม
นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยความเคารพครับผม ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นธาตุไม่เป็นปกติอาหารไม่ย่อยอิ่มปวดหิวปวดอย่าลืมยาธาตุจอมทองค่ะ ลองทานเลยมีอาการตอนไหนก็ทานตอนนั้นได้เลย แต่ถ้าเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะแสบร้อนกลางอกหรือว่าท้องอืดเฟ้อเรือเปรี้ยวแสบซ่าขมคอขอให้ทานวันละ3เวลาอันนี้ต้องดูแลเข้มข้นนิดหนึ่งนะคะสักระยะหนึ่งแล้วถ้าอาการที่เป็นรู้สึกว่าชักห่างแล้วเข้าที่แล้วคุณก็ไม่ต้องทาน3เวลาแล้วค่ะเหลือก่อนนอนมื้อเดียวรักษาธาตุเป็นปกติไปเรื่อยๆทีนี้กรดไหลย้อนไม่ต้องพูดถึงละบอกต่อญาติสนิทมิตรสายใครที่เป็นถวายพระสงฆ์องค์เจ้าตามวัดวาอารามกันสำหรับยาธาตุจอมทองรับรองไม่ผิดหวังกันค่ะ ครับผมและถ้าว่าท่านที่มีอาการท้องผูกอย่าลืมนะครับยาถ่าย 1-2-3 ช่วยท่านได้ก่อนนอนเม็ดเดียวด้วยน้ำ2แก้วถ้าธาตุหนัก2เม็ดได้นะครับเช้าน้ำอีกสัก2แก้วเพื่อเป็นการล้างลำไส้หรือว่าเราเรียกว่าดีท็อกเลยนะครับอันนี้ลองดูครับสำหรับยาถ่าย 1-2-3 แล้วเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักมวยหลังชกทุกครั้งละ2แคปซูลเลยจะช่วยให้สุขภาพของท่านดีขึ้นอย่างไรพิสูจน์เองครับผมค่ะแล้วก็ฝากไว้กับยาหม่องสมุนไพรจอมทองกล่องสีฟ้าค่ะดมหายเครียดทาหายปวดฟกช้ำดำเขียวแมลงสัตว์กัดต่อยใช้ได้เรื่องนวดปวดเมื่อยใช้เลยนะคะอันนี้สูตรเย็นไม่แสบไม่ร้อนแล้วก็กลิ่นหอมชื่นใจแท้ๆไทยบำรุงหัวใจกันดีกับย่าหม่องจอมทองค่ะครับผมและถ้าว่าท่านที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับเส้นตึงเอ็นตึงเป็นสาเหตุให้เกิดปวดหลังปวดเอวนะครับปวดตามข้ออะไรแบบนี้อย่าลืมครับลองใช้ยาตรากระเบนเน็บมีทั้งชนิดน้ำและแคปซูลนะครับลองซื้อหาใช้กันดูวันละ3เวลาเช้าเย็นก่อนนอนดีที่สุดครับไม่เกินระยะอึดใจไม่นานครับก็จะทุเลาแล้วครับฝากไว้ด้วยครับผมค่ะตอนนี้มาตอบรับจดหมายฉบับนี้จากคุณนอหัดใหญ่นะคะคุณนอเขียนบอกว่าสวัสดีค่ะอาโอมและอาเจี๊ยบคะสวัสดีครับผมขออนุญาตเรียกว่าคุณอาแล้วกันนะคะยินดีครับผมเพราะว่าน่าจะรุ่นเดียวกันกับพ่อหนูนี่แหละแม่อนุกินยาธาตุจอมทองมาประมาณ10 ขวดแล้วค่ะครับผมเป็นกรดไหลย้อนค่ะอาโอมครับรักษายังไงก็ไม่หายรักษามา4 ปีแล้วบางทีมันก็เหมือนหายบางทีมันก็เป็นอีกเป็นหายนี่แหละค่ะครับผมแต่พอมาทานยาธาตุจอมทองของอาโอมตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะดีใจด้วยครับผมและหนูก็ดีใจมากและบอกให้ยายกินด้วยเพราะยายก็มีอาการเดียวกันกับหนูนี่แหละและหนูก็จะกินยานี้ไปเรื่อยๆนะคะได้ครับยาธาตุไม่มีอันตรายครับทานแล้วบำรุงธาตุให้แข็งแรงขึ้นค่ะยาว่าหนูก็กินนะคะอาโอมครับผมหนูอายุ53แล้วกินหมดไป3 ขวดรู้สึกว่าเรื่องผิวพรรณมีคนทักคนถามแล้วค่ะยิ่งกินยิ่งกินยิ่งกินยิ่งอย่างที่ผมบอกครับหนูก็มีแต่ยิ้มภูมิใจอยู่คนเดียวโอ้ทีหลังก็บอกเขาต่อก็ได้นะคะครับบอกต่อได้เลยครับอย่าแอบภูมิใจคนเดียวนะคนอื่นจะได้ภูมิใจบ้างนะครับผมหนูอยากถามอาโอมหน่อยนะคะได้ครับข้อ1หนูเป็นกระฝ่ายเยอะค่ะกินยาว่านช่วยเรื่องนี้ไหมคะข้อ2หนูกินยาว่านแล้วก็เหมือนน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วหนูตัวเล็กคือสูง145จะกินอย่างไรไม่ให้กินอร่อยกินข้าวอร่อยคะอาโอมได้ครับช่วยบอกด้วยค่ะแล้วก็ส่งฝากล่องมาให้ด้วยชอบกระเป๋ากับปลอกบอลและขอ19 ข้อค่ะครับผมสุดท้ายขอให้คุณอาทั้งสองมีความสุขรวยเงินรวยทองไหลมาเทมาอายุยืนเป็น10,000 ปีโอ้โหจะไว้เหรอคะ10,000 ปีลงชื่อจากคุณนอหัดใหญ่ค่ะครับขอบคุณคุณนอหัดใหญ่นะครับที่เขียนจดหมายมาคุยกันสนุกดีครับอันนี้ก็ผมจะตอบปัญหาให้เลยนะครับผมค่ะข้อแรกที่บอกว่าเนี่ยเป็นกระเป็นไฝเยอะทานยาว่านนี่จะช่วยเรื่องนี้ได้ไหมคะกระฝ้าถ้าเป็นฝ้าเลือดพอได้ถ้าเป็นกระนี่ไม่ได้ครับไฝก็ไม่ช่วยได้ไฝก็ช่วยไม่ได้ครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่บอกว่าเรื่องน้ำหนักค่ะคุณโอมคะคือถ้าน้ำหนักเนี่ยบางคนกินหลังอาหารเกิดมีทานแล้วอยากจะทานข้าวมากขึ้นอะไรแบบนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นก่อนอาหารมันจะช่วยได้ครับถ้ากินก่อนอาหารมันอยากอาหารมากขึ้นเราก็มากินหลังอาหารมันสลับกันตรงนี้เองแต่ว่าสิ่งสำคัญครับอยากจะฝากไว้มันจะอยากยังไงแล้วเราต้องควบคุมพ้นไประยะหนึ่งครับพอควบคุมพ้นไประยะก็จะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลยจะกินยังไงก็ไม่มีปัญหาเพราะมันหมดความอยากไปแล้วมันเกิดความเคยชินขึ้นมาเนี่ยถ้าใหม่ๆนะครับ15 วันหรือ20 วันเท่านั้นเองนะเดือนหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่งเราอดทนสักนิดหนึ่งแล้วมันก็จะทำให้เกิดความเคยชินรับรองครับเรื่องอยากอาหารจะน้อยลงอย่างแน่นอนครับผมนะคะ2 คำถามขอบคุณจากจดหมายคุณนอหัดใหญ่ค่ะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะคะได้ครับ
ประจำเดือนมาไม่ปกติใช้ยาว่านชักมดลูกจอมใจ มีทั้งชนิดน้ำและผงสกัดบรรจุแคปซูล อะไรน่ะ ยาธาตุจอมทองไงล่ะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องขับลม และเป็นยาบำรุงธาตุไม่ได้โม้นะ ยาธาตุจอมทองเป็นยาแผนโบราณ มีทั้งยาธาตุจอมทอง และยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา 1 2 3 ท้องผูก ใช้ยาถ่าย 1 2 3 ปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยท้าถูนวดด้วยยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองกล่องสีฟ้ามีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ ย่ามองสมุนไพรราจอมทองครับ ยามองสมุนไพรตาจอมทองเจ้า อย่ามองสมุนไพรตาจอมทองเด้อครับ ยามองสมุนไพรตราจอมทองฮิ ค่ะ ตอนนี้ฝากไว้กับเรื่องราวของกิจกรรมดีๆในรายการของเรานะคะ อย่าลืมกันถ้าฟังรายการติดตามรายการอยู่ทางช่องทางใดก็ตาม อยากจะได้รับของขวัญในรายการที่คุณโอมอาริยะจัดเตรียมไว้ให้จะเป็นปลอกหมอนคาถาชินบัญชร หรือว่าจะเป็นกระเป๋าซ่อนรูปรวมถึง 19 ข้อที่ไม่ควรปฏิบัติ ที่เรานำมาคุยกันในรายการเป็นระยะนี้นะคะ อยากจะได้ทั้งไปดูทั้ง 19 ข้อ 20 ข้อพิเศษนี่เลยก็เขียนมาเป็นจดหมายหรือว่าจะสื่อสารเข้ามาตามช่องทางต่างๆในรายการของเราได้สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีพระสมเด็จรุ่น100 ปีวัดบวรนะคะสมเด็จยานนะคะรุ่น100 ปีคุณโอมเตรียมไว้เพื่อจะร่วมเผยแผ่พุทธคุณกับท่านผู้ฟังค่ะท่านใดที่อยากจะมาร่วมเผยแผ่พุทธคุณกับคุณโอมอาริยะคุณโอมจัดไว้2ช่องทางที่จะรับพระได้นะคะช่องทางแรกสำหรับจดหมายที่เขียนมาร่วมกิจกรรมรับกระเป๋ารับปลอกหมอนและอยากได้พระด้วยอันนี้คุณโอมจัดไว้100 องค์นะคะเป็นของขวัญปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์ก็จะประกาศรายชื่อ100ท่านที่ได้รับพระ100องค์หลังสงกรานต์อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนหรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาคมก็ติดตามรายชื่อของผู้ที่โชคดีได้ส่วนอีกลักษณะหนึ่งคือท่านใดที่ต้องการจะได้พระโดยตรงเลยนะคะคุณโอมมีเลขมงคลอยู่คือ1 2 3เลขนี้คืออะไรคุณโอมจะกำหนดไว้อย่างไรก็สอบถามรายละเอียดหลังไมค์กับเจ้าหน้าที่ของเราได้นะคะเพื่อการรับพระที่ 097-231-3591 นะคะครับของดีมีประโยชน์ฝาก ใช่ค่ะ ทีนี้มาตอบรับจดหมายกันค่ะฉบับนี้มาจากคุณรนครสวรรค์ค่ะครับผม คุณรอเขียนบอกก็สวัสดีค่ะคุณโอมคุณเจี๊ยบคะสวัสดีครับผม ฉันฟังรายการคุณรู้สึกดีมีสาระดีนะขอบพระคุณครับถ้าฟังดีก็บอกผู้อื่นมาฟังต่อนะครับยินดีครับดีใจด้วยแถมยังมียาที่ถูกใจให้กินด้วย และฉันอีกคนนึงมีปัญหาเรื่องของมดลูกหมอบอกว่าฉันมดลูกหย่อนคุณโอมไม่ให้ฉันทำงานหนักถูกต้องครับพอฉันฟังรายการคุณโอมฉันก็เลยซื้อยาว่านจอมใจมากินกินไป3 ขวด 1 เดือนถามก่อนเลยว่ามันเยอะไปหรือน้อยไปคุณโอมแล้วก็มีปัญหาจะถามอีกคือฉันมีลูกสะใภ้ใกล้จะคลอดโอ้เป็นอันนี้เป็นคุณแม่สามีสุดยอดมากนะคะครับผมอยากจะถามคุณโอมหน่อยข้อ1ถ้าคลอดแล้วออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านกินยาว่านจอมใจได้เลยไหม2เด็กกินนมแม่จะเป็นอะไรไหม3กินกี่ขวดต้องต้มไหมครับผม4คนออกลูกกินกี่ขวดและกี่เดือนขอให้คุณโอมช่วยตอบให้ละเอียดด้วยยินดีครับสุดท้ายขอให้คุณโอมสุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองและขอให้คุณโอมคุณเจี๊ยบจัดรายการเป็นนานแสนนานด้วยนะคะครับขอบพระคุณครับผมลงชื่อจากคุณรนครสวรรค์ค่ะครับผมขอบคุณคุณรนครสวรรค์นะครับที่เขียนถามมาดีครับเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับวันนี้คำถามแรกที่บอกว่ากิน3 ขวด 1 เดือนเยอะหรือน้อยเกินไปคะ3 ขวด 1 เดือนถ้าท่านที่มีอาการของมดลูกหย่อนนะครับทานได้ครับแต่มันมีข้อหนึ่งที่จะอยากจะเสริมให้นะครับพอทานยาว่านวันละ3 หรือ 4 เวลาก็ได้ถ้าเราเป็นมดลูกหย่อนเนี่ยเราต้องใช้วิธีการบริหารร่างกายช่วยด้วยคือการเอาขาพาดกำแพงนะครับนอนลงนะครับแล้วนอนหงายนะครับแล้วก็ยกกระดกก้นนะกระดกก้นครับต้องกระดกก้นไม่ใช่ยกขาครับกระดกก้นกระดกขึ้นวันละ30 ครั้งหรือ50 ครั้งหรือ20 ครั้งแล้วแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าเมื่อยแล้วเราก็เอาเท่านั้น30 ครั้งก็ได้นะครับแต่ทำหลายๆครั้งนะครับทำไปสักระยะเดือน2 เดือนหรือ3 เดือนนี่มดลูกหย่อนนะครับโดยการใช้ยาว่านด้วยแล้วก็บริหารด้วยมันจะช่วยทั้ง2 ทางก็จะทำให้อาการ
ปกติกลับมาหาเราได้นะครับ วันนี้ ค่ะ ก็คงไม่มีปัญหาทานครับ3 ขวดแต่เวลามีประจำเดือนต้องงดเท่านั้นเองนะครับเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ลูกสะพ้ายบอกถ้าคลอดแล้วออกจากโรงพยาบาลอยู่บ้านกินยาว่านได้เลยไหม คือถ้าเรากลัว ค่ะ เรื่องหัวเหล้านะครับหรือแอลกอฮอล์ อ่า เราก็เอาไปต้มก่อนก็ได้ ต้มทีเดียว คนต้ม 2 ขวดเลยครับแล้วให้กินต่างน้ำครั้งละครึ่งแก้ว ค่ะ เมื่อเราต้มเดือดแล้วแอลกอฮอล์มันก็จะระเหยไป กินได้เลยหลังจากกลับมาได้7 วัน ค่ะ ครับภายในเดือนทานให้มากที่สุด อาจจะเป็น 2-3 ขวดหรือ 4-5 ขวดก็ได้ ค่ะ แล้วหลังจาก1 เดือนผ่านพ้นไปแล้วดูได้เลยว่าผิวพรรณลูกสาวของท่านจะเป็นยังไงนะถ้ายังมีน้ำขาวปลาอยู่นะครับก็ทานได้ต่อไปนะครับวันนี้แล้วจะทำให้ภายในมดลูกของเขาสะอาดมากทีเดียว ผลของความสะอาดในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้หน้าตาผิวพรรณเป็นยังไงท่านพิสูจน์ได้ครับ ใช่ค่ะ นะฮะบอกได้เลยนะครับ ค่ะ วันนี้ แล้วเรื่องเด็กกินนมแม่เป็นอะไรไหมคุณห ไม่มีครับกินแล้วจะทำให้เด็กเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้มแล้วเนี่ยเด็กผิวพรรณถ้าเป็นลูกสาวหรือเป็นหลานสาวท่านหน้าตาคงผิวพรรณน่าจะดีกับแม่แน่น อน ถ้าตอนกินนมนะครับ อันนี้บอกให้ฟังเลย แล้วกินแล้วจะช่วยให้เด็กเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นอย่างไรลองพิสูจน์ได้ครับ ข้อ ผม สุดท้ายบอกคนออกลูกกินกี่ขวดกี่เดือน อันนี้ก็ในเดือนนะทานให้หนักหน่อยพอหลังจากออกเดือนไปแล้วเนี่ยเบาลงได้นะครับเราก็ดูตอนที่น้ำข้าวปลาเนี่ยถ้าใหม่ๆเนี่ยมันจะออกน้ำข้าวปลามาเยอะก็ไม่ต้องไปตกใจ ค่ะ พอกินไปน้ำข้าวปลากลิ่นมันจะจางไปเอง อืม นะครับพอเรากินไปจนกว่าน้ำข้าวปลาหมด เราก็จะหยุดก็ได้ หรือจะกินต่ออีกสัก10 วันหรือ15 วันก็ได้เพื่อผิวพรรณของตัวเองและเพื่อสุขภาพของลูกสะใภ้ครับผม แล้วเวลาก็หมดแล้วค่ะคุณอมคะ ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดผมทั้งสองต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ